สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องพัดกันอุ่มน่าจะมาพบกับลาบัวมือกินค่ะวันนี้เฮาอยู่ไสก็จักโชค ด้านหลังของเฮาน่าจะเป็นประตูบรันฮัมเบิร์กประมาณนี้เนาะจะคันอ่านผิดก็ขออภัยหลายๆ ชื่อว่าอะไรเฮาเดินทางมาจากจุดที่เฮาลงสอบจากสถานีประมาณเดินมาประมาณ16นาทีน่าจะก็ถือว่าบ่ไกลคันสิเทียบก็ประมาณ1.3 กิโลนี่แหละประมาณนี้จ้ะมื้อนี้เฮาสิมาเล่นไรหยังก็ ลำเพลินโบราณนี่ค่ะ ลำเชิญโบราณอยู่ที่เยอรมันตัดก่อนพี่น้อง โอเคค่ะ ม้วนน้ำหนักอ้าวเป็นก่อนจังหน่อยเนาะเฮา แจ้งจ่องช่อง